พี่สมขอบคุณครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube ตะกอไฟเตอร์นะครับมาดูตะกร้อเหลี่ยมนะครับฝั่งนี้นะครับโคตรหลังเท้านะหลังเท้าล้วนๆนะครับอัดท่าเรือนะครับเจอกับฝั่งโน้นนะครับชิดบางพลีน้อยนะครับแปรล้วนๆนะครับแปรล้วนกับหลังเท้าล้วนนะครับหลังเท้าล่างนะครับไม่ใช่ฟรีสไตล์นะครับหลังเท้าล่างอย่างเดียวนะฝั่งนี้นะครับแต่กระโดดได้นะกระโดดหลังเท้าล่างได้นะส่วนฝั่งโน้นก็แปรแล้วก็กระโดดแปรล่างได้นะฮะเป็นตะกร้อเดียวกันนะครับคู่นี้นะชิงเงินรางวัลอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับเกม13แต้มไม่มีดีลนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับราคาหน้าเสือเนี่ยฝั่งทางด้านอาร์ตท่าเรือน่าจะเป็นต่ออยู่นิดนึงนะแต่ว่าเคยจะเจอกันมาแล้วนะครับเป็นฝั่งทางด้านอาร์ตท่าเรือนี่พลิกแพ้นะครับเม็ดเดียวนะครับแต้มเดียวนะครับวันนี้ก็เป็นการเจอมือของฝั่งทางด้านอาร์ตท่าเรือนะครับคาใจนะครับนี่นะฮะออกสตาร์ทมานี่เกมแรกก็นำห่างนะนำ7-0นะครับไปมานี่พลิกชิดบางพลีนี่ก็กลับมานะครับกลับมาสู่เกมแล้วก็พลิกเอาชนะไปได้นะครับดูว่าเกมนี้จะเป็นรูปแบบเดิมหรือว่ายังไงนะฮะจะแก้มือสำเร็จได้หรือเปล่านะทางด้านอาร์ตท่าเรือนะครับเหลี่ยมนี้นะครับอาร์ตท่าเรือนี่ถ้าเป็นเหลี่ยมหลังเท้านะผมก็ยกให้ตอนนี้เป็นน่าจะเป็นเบอร์ 1นะฮะของประเทศนะครับสายตะกร้อเดิมพันของเรานะครับแต่ก่อนก็เป็นจอห์นโดฮานะครับจอห์นโคราชนะครับชื่อชั้นนะครับเหลี่ยมหลังเท้านะครับตอนนี้ก็สภาพร่างกายของจอห์นโคราชก็โรยราลงไปนะครับอายุอานามก็เยอะขึ้นนะครับก็เลยรบนะครับเป็นอาร์ตท่าเรือนะครับตอนนี้ผมยกให้เป็นเบอร์ 1พี่ขอมุมกล้องหน่อยพี่เอาละฮะเข้าสู่เกมดีกว่านะครับฝั่งทางชิดบางพลีได้เสิร์ฟนะตามหลังอยู่0-1นะครับเสิร์ฟเข้าหน้าซ้ายนะโอ้โหนะออกเกมเสิร์ฟดีนะครับทางด้านชิดบางพลีนะครับดูนะต้องชิงเกมเสิร์ฟกันแล้วนะครับระหว่างหลังเท้ากับแปรนะครับใครจะเสิร์ฟได้คมกว่ากันนะครับจังหวะการโต้นี่ก็ค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีนะครับหลังเท้านี่ก็ไม่เป็นรองนะครับในจังหวะการรับนะครับนะครับยกเข้าไปจอนานิดนี่นะฮะกระโดดเขี่ยได้นะครับติดเกี่ยวทางด้านชิดบางพลีนะครับซ้ำอีกทีนึงนะลูกนี้ง่ายนะครับเจอโยกแล้วนะลูกนี้เจอโยกแน่นอนนี่นะฮะจังหวะการโยกนะครับโอ้โหนะฮะทางด้านอาร์ตท่าเรือนี่ขยับถลำตัวเข้าไปข้างในนะครับโดนโยงหลังมาลงนะครับเอาละฮะตีเสมอไปเรียบร้อยนะครับรอดูฝั่งดูแต้มก่อนนะครับน่าจะขึ้นนำแล้วนะทางด้านชิดบางพลีลูกนี้หลุดนะครับโอ้ได้แต้มนะสำหรับทางด้านชิดบางพลีนะครับมาแล้วนะฮะแต้ม4-1หรือเปล่านะครับลูกนี้นะอาร์ตยกเข้าไปต้องประคองนะครับเจอโยกแน่นอนนะฮะลูกนี้หยอดนี่นะฮะเรียบร้อยเลยนะครับขยับหนีออกไปอีก1แต้มนะครับเดี๋ยวฟังแต้มก่อนนะครับตอนนี้นะครับเอาละฮะทางสวนเบนนี่ก็ทางอาร์ตท่าเรือส่งซิกให้ลองมานะครับแต้ม5-1แล้วนะฮะขนาดแต้มขาดนะอาร์ตท่าเรือบอกว่าลองได้นะส่งซิกให้ทีมงานไปลองนะครับดูว่าจะดึงจริงหรือเล่นนะครับลูกนี้ชิดมีเป๋นะครับนะฮะดูนะฮะทางด้านอาร์ตท่าเรือบอกว่าลองได้นะยังอยู่ในช่วงกลางเกมนะครับเป็นฝั่งทางอาร์ตได้เสิร์ฟนะครับทีมงานสวนเบนนะฝั่งนี้นะครับเจนางนะครับน้องปอนนะครับเข้ามาเชียร์น้องอาร์ตนะเต็ม1-5นะครับเสิร์ฟไปนะครับตรงตัวน้องชิดยกเข้ามาลูกห่างนะแปรมาก่อนนะครับอาร์ตโยดเรียบร้อยนะขยับมาอีก1แต้มนะเป็น2-5นะครับเอาละฮะเริ่มจะมีราคานะครับตลาดหุ้นเริ่มจะปั่นป่วนแล้วนะตอนนี้นะครับเต็ม2-5นะครับพี่ลดให้ผมหน่อยโอ้โหนะฮะตะกร้อเสิร์ฟลูกนี้แรงออกนะครับเต็ม5-2นะครับชิดได้เสิร์ฟลูกนี้เป๋ไล่หน้าขวาออกนะครับโอ้โหนะฮะเสิร์ฟลูกนี้นะขยับตัวไม่ทันแล้วนะครับ
แต่ว่าน้ำหนักนี่มันยังแรงอยู่นะออกไปนิดเดียวเองนะฮะนะเต็มตามหลังนะยังสู้ราคาอยู่นะทางด้านสวนเบนนะครับดูว่าจะดึงจริงหรือเปล่านะครับโคตรหลังเท้านะครับเหลี่ยมนี้ก็ชิดบางพลีนี่ก็ถนัดเล่นเหมือนกันนะฮะเหลี่ยมแปรนี่นะฮะก็น่าจะซ้อมกันมานานพอสมควรนะฮะในเหลี่ยมนี้นะฮะอาร์ตนี่ก็เป็นเหลี่ยมถนัดของแกอยู่แล้วนะหลังเท้านะครับฉายาอาร์ตหลังเท้าเนี่ยนี่นะยกเข้าไปลูกห่างนะโยงข้ามไปชิดบางพลียกเข้ามาจอโยงหลังมายังไม่หลุดนะฮะยังทันอยู่อาร์ตโอ้โหนะฮะไม่ได้นะฮะตามไม่ถึงนะครับดูเหมือนจะได้เปรียบนิดนึงนะทางด้านชิดบางพลีเพราะว่าถนัดกระโดดแปรนะครับถ้าแปรร่างไม่กระโดดนี่ก็รู้สึกว่าจะทางด้านชิดบางพลีนี่จะทำไม่ดีเท่าไหร่นะฮะทางท่าไม่กระโดดนะแต่ว่าถ้ากระโดดนี่คือว่าโยกได้นะครับโยงเข้าไปจ่อนาเนมีโยงหลังแล้วก็หยอดนะทำได้ดีนะครับแต้ม6-2นะครับเสิร์ฟมาตรงหัวนะฮะอาร์ตยกเข้าไปกระโดดคืนบ้างนะโยกหลังเรียบร้อยนะครับเจอคืนไปบ้างนะโอ้โหนะอาร์ตท่าเรือนะตอนนี้นะสู้ตลาดหุ้นเหมือนกันนะฮะดูนะครับว่าจะพลิกกลับมาได้ไหมนะครับตอนนี้ยังอยู่ในช่วงต้นเกมนะครับอยู่ในช่วงกลางเกมแล้วนะครับชิดบางพลีนำอยู่6แต้มนะครับแต้ม2-6นะครับตรงนี้เสิร์ฟดีนะฮะแต่ว่าชิดยังไม่หลุดยกเข้ามาโยงหลังมานะอาร์ตยกเข้าไปนะฮะยังตรงตัวอยู่นะครับลูกนี้เจอโยกยอดยังทันนะอาร์ตยอดคืนนะฮะโอ้โหนะชิดยังไม่หลงนะครับลูกนี้ทันไหมเรียบร้อยนะครับโอ้นะฮะจังหวะนี้นะครับอาร์ตทำได้คมกว่านะครับมาแล้วนะครับเริ่มกลับมาสู่เกมนะครับสำหรับอาร์ตท่าเรือนะแต้ม3-6นะครับลูกนี้นะเข้าหน้าซ้ายนะครับชิดยกเข้ามาลูกนี้แปรยอดนะครับยังถังหลังเท้าทันนะฮะยังทันอยู่นะครับชิดบางพลีนะฮะลำเลียงเข้ามาลูกนี้แปรอีกครั้งหนึ่งอาร์ตโอ้โหนะสวนไปเจอสวนกับเรียบร้อยนะฮะกาดที่จะแทงหลังนะฮะแต่ว่ามันชิดตาข่ายเกินไปนะแปรไม่ข้ามนะสำหรับฝั่งทางด้านชิดบางพลีนะขยับมาอีก1แต้มนะครับสำหรับทางด้านอาร์ตท่าเรือนะครับ4-6นะครับเหลือ2แต้มทันแล้วนะครับแต้ม4-6นะครับลูกนี้เสิร์ฟไปนะเข้าหน้าขวาชิดยกเข้ามาลูกห่างนะครับแปรโยงหลังมานะครับอาร์ตนะครับต้องประคองก่อนนะเพราะว่าลูกห่างนะครับโยกอีกทีนึงนะฮะลูกนี้โยงหลังหลุดโอ้นะฮะแปรมาดีนะครับโยกหลังนะครับแต้ม6-4นะครับบางพีน้อยได้เสิร์ฟนะครับน้องชิดนะครับเสิร์ฟมาไล่หน้าซ้ายนะครับอาร์ตโยงเข้าไปจอโอ้นะฮะน้ำหนักเบานะครับไม่ข้ามนะครับเป็นฝั่งทางบางพลีนะครับขยับหนีออกไปเป็น7-4นะครับ7แต้มเปลี่ยนฝั่งนะครับทางด้านชิดมาอยู่ฝั่งนี้บ้างนะครับส่วนทางด้านอาร์ตก็ไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับเข้าสู่ช่วงกลางเกมแล้วนะครับดูนะฮะทางด้านชิดบางพลีจะย้ำชัยได้ไหมนะครับส่วนอาร์ตท่าเรือนี่วันนี้มาแก้มือนะครับเคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านชิดบางพลีนี่พลิกเอาชนะเบียดเม็ดเดียวท้ายเกมนะครับตอนนี้นำอยู่นะครับสำหรับทางด้านชิดบางพลีนะครับ7-4นะห่างอยู่3แต้มนะครับดึงไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าอาร์ตนะครับท้ายเกมนะจะมาดึงนี้ก็น่าจะหลุดนะครับต้องล็อกให้อยู่นะครับ
ช่วงต้นเกมนี้ดึงได้นะฮะน่าจะสู้ราคาน่าจะพอแล้วนะสำหรับสวนทางสวนเบนนะครับ7-4นะครับนี่นะเสิร์ฟเข้าหน้าขวาอาร์ตยกเข้ามาโยงหลังมาตะก้อออกนะฮะขยับหนีออกไปอีก1แต้มนะครับโอ้โหนะฮะนี่เลยฮะปล่อยแต้มเยอะนะครับทำให้กดดันไปเองนะครับเป็น8-4นะครับลูกนี้นะเสิร์ฟแทงไปหลังนะครับอาร์ตโยงเข้ามาข้ามมาก่อนนะโดนโยกแน่นอนโยงหลังลูกนี้ตาก็ลงนะครับเป็นแต้มนะครับเป็น9-4แล้วนะฮะนี่แหละฮะเริ่มจะเล่นมั่นใจแล้วนะทางด้านชิดบางพลีน้อยนะครับจังหวะลำเลียงไปหน้าเน็ตนี่ทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็กระโดดแปรได้นะครับก็เป็นเหลี่ยมที่ถนัดของชิดนะครับกระโดดแปรนะครับเอาละ9-4ครับลูกนี้หยอดอยู่ห่างนะครับหยอดได้ดีนะครับสำหรับอาร์ตท่าเรือนะครับเต็ม4-9นะครับอาร์ตได้เสิร์ฟนะครับตรงนี้นะเข้าหน้าซ้ายนะครับชิดยกเข้าไปจ่อหัวเน็ตยอดลูกนี้ตักหลังเท้าได้ทำแต้มได้ไหมอาร์ตยอดขึ้นไปนะฮะขยับมาอีก1แต้มนะครับเอาละฮะฝั่งนี้ยอดไม่ตายนะฝั่งนู้นยอดขึ้นมาเรียบร้อยเลยนะครับมาเป็น6-9แต้มนะครับเหลือ4แต้มทันนะครับแต้ม5-9นะครับยังห่างอยู่นะครับลูกนี้เสิร์ฟดีด้วยโอ้นะฮะพลิกเน็ตลงนะครับขยับมาอีก1แต้มนะครับอาร์ตท่าเรือนะครับโอ้เกมเสิร์ฟทำได้ดีนะครับวัดกันแล้วนะฮะเกมเสิร์ฟหลังเท้ากับแปรนะครับเหลือ3แต้มทันนะครับไม่ถือว่าห่างแล้วนะครับ3แต้มนะครับแล้วก็ถ้าอาร์ตท่าเรือเสิร์ฟดีๆหน่อยนะครับมีโอกาสที่จะตีเสมอได้เลยนะฮะม้วนเดียวนะครับแต้ม6-9นะครับตรงนี้เสิร์ฟหยอดเสิร์ฟดีด้วยนะฮะอาร์ตรับ 1-2 เข้าไปลูกนี้โดดหลอกโอ้นะฮะมีการกระโดดหลอกด้วยนะฮะไล่มาอีก1แต้มนะครับเป็น7-9แล้วนะครับเอาละฮะบีบหัวใจฝั่งทางด้านบางพลีน้อยแล้วนะครับเพราะว่าแต้มจี้เข้ามานะครับเหลือ2แต้มทันนะครับแต้ม7-9นะครับตรงนี้เสิร์ฟไล่หน้าซ้ายนะฮะชิดยกเข้าไปลูกนี้โยงหลังไปตาก็ออกนะครับโอ้โหนะฮะกะที่จะแทงข้ามหัวไปนะครับแต่ว่าน้ำหนักมันแรงไล่มาเป็น8-9แล้วนะเหลือแต้มเดียวทันนะครับต้องเข้าสู่เกมนะฝั่งนี้นะครับหลุดไปยาวเลยนะอาร์ตท่าเรือไล่มานะฮะ8-9นะครับเสิร์ฟลูกนี้แรงนะออกหลังนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางด้านบางพลีน้อยได้เสิร์ฟบ้างนะบางชิดนะครับจากนำห่างตอนนี้นำแค่แต้มเดียวนะครับแต้ม8-9นะครับตรงนี้เสิร์ฟเข้าหน้าซ้ายอาร์ตยกเข้ามาแปรมาชิดบางพลีโอ้โหนะยังไม่หลุดนะฮะอาร์ตท่าเรือนะครับยกเข้ามาโยงหลังขึ้นบ้างเรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะชิงจังหวะกันแล้วนะครับโยกไม่ตายฝั่งนู้นโยกขึ้นมาเอาบ้างนะครับโอเคครับแต้ม8-9นะครับอาร์ตท่าเรือได้เสิร์ฟนะครับแต้ม8-9นะครับลูกนี้เสิร์ฟมาหน้าขวาชิดยกเข้าไปหน้าเน็ตนะยังไม่ข้ามหลังนะครับอาร์ตลูกห่างนะต้องแก้ก่อนนะครับซ้ำอีกทีนึงนะฮะน้องชิดนะยกเข้าไปจ่อหัวเน็ตลูกนี้หยอดโอ้ยังทันอยู่นะฮะโอ้นะฮะนี่นะฮะเบสิกการรับลูกนะยังไม่ถึงพื้นนะครับห่างนะครับข้ามมาก่อนโอ้นะฮะน้ำหนักดีด้วยนะครับเลียดเน็ตมานะชิดบางพลีนี่ขยับตัวเข้าไปไม่ทันนะครับโอ้นะฮะนี่นะดูนะหลังเท้าขั้นเทพนะฝั่งโน้นนะครับอาร์ตท่าเรือนะครับ
มาแล้วนะฮะตีเสมอไปสำเร็จนะครับเป็น9-9นะท้ายเกมสุดๆแล้วนะครับทางด้านจิตบางพีต้องเบรกเกมก่อนนะฮะนะครับจะเหมือนเกมก่อนหรือเปล่านะเกมก่อนนี้ก็มาเบียดท้ายเกมนะครับตลาดหุ้นมาแล้วนะตลาดหุ้นไปรู้ไปไหนกันนะฮะนั่งไม่ติดแล้วนะฮะได้เสิร์ฟต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับทางด้านอาร์ตท่าเรือนะครับอาร์ตหลังเท้านะครับเต็ม9-9นะครับเสิร์ฟหยอดมาลูกนี้ยังทันอยู่นะฮะยกเข้ามานะครับโยกหลังมายังโยกตัวทันอยู่น้องชิดยกคืนบ้างนะฮะโอ้น้ำหนักขาดนะฮะเป็นฝั่งทางด้านอาร์ตท่าเรือนี่พลิกขึ้นนำนะครับเป็น10-9นะฮะตกเป็นรองแล้วนะครับโอ้นะฮะดูนะครับว่าแต้มจะไหลยาวๆเลยหรือเปล่านะฮะจิตบางพลีให้คำตอบสำหรับวันนี้นะครับโอ้จากตะก้อนำห่างนะตอนนี้ตกเป็นรอง1แต้มนะครับแต้ม10-9นะครับหลอกหน้าเท้านะฮะถ้าข้ามมานี่ไม่รู้ว่าจะโยกทันหรือเปล่านะเข้าหน้าซ้ายพอดีนะครับเสิร์ฟหลอกหลังเท้าเลยนะครับเอาละฮะโอกาสเป็นฝั่งทางบางพลีบ้างนะน้องชิดนะครับเสียน้ำไหมนะยากินน้อยใช่แล้วกินจนตอนนี้ท้องป่องแล้วแต้ม9-10นะครับตรงนี้เสิร์ฟโยงหลังไปนะอาร์ตเอารับลูกแรกลุ้นลูก2ต้องประคองลูกห่างนะฮะโอกาสเป็นของชิดบางพีบ้างนะยกเข้าไปจ่อหน้าเน็ตลูกนี้โอ้โหน้ำหนักนิดเดียวนะฮะออกนะครับโอกาสจะทำแต้มนะฮะบีดขาเยอะเกินไปนะครับโอ้นะฮะคิดเยอะเกินไปหรือเปล่านะทางด้านชิดบางพลีนะครับยกเข้าไปในจังหวะเมื่อกี้นะยกเข้าไปจ่อแล้วนะครับแต่ว่าแปรออกนะครับเต็ม10-9นะครับอาร์ตนะเสิร์ฟมาชิดนะยงก็ไปจ่อคนนี้หยอดอย่างนี้ทันนะครับเจอหยอดขึ้นแทงจังหวะเดียวเลยนะฮะอาร์ตทันไหมลูกนี้ยังทันอยู่นะฮะประคองข้ามมานะครับยกเข้าไปโยกอีกทีนึงนะฮะแปรเข้าหน้าซ้ายนะฮะอาร์ตเอาคืนบ้างนะอาร์ตโยงหลังคืนมาบ้างชิดยังไงยังอยู่นะฮะยังอยู่นะฮะนะฮะทางอาร์ตท่าเรือเกือบไม่ทันไม่ทันจริงๆนะครับโอ้โหนะฮะยืนชมผลงานของตัวเองอยู่นะครับเหมือนทางด้านชิดเนี่ยจะไม่ทันนะครับน้องทางด้านอาร์ตท่าเรือก็เลยยืนนะฮะยืนดูผลงานของตัวเองนะก็เลยขยับตัวไม่ทันโอ้โหนะฮะยังไม่ยอมให้หนีแต้มไปนะครับทางด้านชิดบางพลีสู้จริงๆนะครับแต้ม9-10นะครับเป็นน้องชิดได้เสิร์ฟนะฮะลูกนี้ไล่หน้าซ้ายไปนะครับอาร์ตยกเข้ามาโยดไม่ข้ามนะตีเสมอไปเรียบร้อยนะครับเป็น10 เท่ามาแล้วนะฮะยังอยู่ในเกมนะครับสำหรับทางชิดบางพลีนะครับเสมอกันอยู่ที่10-10นะครับเอาละฮะเหลือฝั่งละ3 แต้มนะครับดูว่าใครจะเข้าวินนะครับมีเบียดท้ายเกมแน่นอนนะครับ10-10นะครับชิดนะครับเสิร์ฟหน้าซ้ายเหมือนเดิมอาร์ตยกเข้ามาจ่อหัวเน็ตหยอดเรียบร้อยนะฮะหยอดได้เนียนนะครับจังหวะนี้นะเปลี่ยนเป็นฝั่งทางด้านอาร์ตนะครับได้เสิร์ฟนะครับเขานั่งเขาให้เขาไปเยี่ยมเต็ม10-10นะครับตรงนี้หยอดหน้าซ้ายนะชิดยังทันนะครับยกเข้าไปแปรโยงหลังนะครับยังอยู่นะฮะอาร์ตยกเข้ามาประคองก่อนนะครับโยกอีกทีหนึ่งนะชิดบางพี่โยกหลังนะฮะเรียบโอ้โหนะยังอยู่ไปไหนนะเรียบร้อยเลยนะครับ
นะฮะมีเป๋เลยนะฮะโดนจังหวะกระโดดโยกนะครับกระโดดแปรข้ามหัวนะครับโอ้โหนะฮะต่างคนต่างไม่ยอมแล้วนะครับยังไม่ยอมให้แต้มขึ้นนำนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงท้ายเกมนะทางด้านอาร์ท่าเรือนี่จะดึงก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ท้ายเกมนะฮะถ้าดึงก็คือหลุดนะครับต้องออกให้หมดนะครับแต้ม10-10นะครับชิดนะครับเสิร์ฟยอดโอ้นะฮะเสิร์ฟเอสนะครับเป็นแต้มนะครับยอดได้ดีเลยนะฮะขยับขึ้นนำเป็น11-10นะครับโอ้โหนะฮะไปฝั่งหน้าขวานะครับอาร์ตนี่ขยับตัวไม่ทันนะครับเอาละชิงจังหวะเกมเสิร์ฟแล้วนะ11-10นะครับตรงนี้นะฮะแทงยงหลังไปอาร์ตยกห่างนะครับลูกนี้ยงหลังมานะฮะชิดบางพีเอ้าโอ้โหนะฮะมีปีนะครับลูกนี้ยงหลังไปอาร์ตยังอยู่นะฮะยกเข้ามาโอ้ออกนะฮะขึ้นแทนไปแล้วนะสำหรับชิดบางพลีน้อยนะครับ12-10นะครับเอาละครับความกดดันเป็นฝั่งทางด้านท่าเรือนะครับส่วนเบนนะครับต้องล็อกให้อยู่นะฮะจังหวะนี้จะพลาดไม่ได้แล้วนะครับแต่ก็เม็ดเดียวเกมนะครับต้องล็อกให้อยู่นะทางด้านอัดนะครับถ้าจะกลับมาสู่เกมนะครับเม็ดเดียวเกมนะครับ12-10แต้มนะครับเอาละฮะขึ้นอยู่กับจังหวะนี้แล้วนะฮะชิดบางพลีนะจะวัดเกมสืบหรือเปล่านะครับขยับมาอยู่ช่องกลางนะครับดูหน้าซ้ายหน้าขวานะ12-10นะครับชิดได้เสิร์ฟลูกนี้แทงหลังไปนะฮะอาร์ตยกเข้ามาลูกนี้แทงหลังมาเอ้าเกี่ยวได้แล้วนะฮะโยกเข้าไปหน้าเน็ตยังอยู่นะฮะยังไม่เกมนะครับอาร์ตนะครับต้องประคองเกมก่อนนะช่วงนี้นะใจร้อนไม่ได้นะเพราะว่าช่วงนี้ชิดบางพีนี่โยกอย่างเดียวนะฮะเปิดเกมลูกใสอาร์ตแล้วนะฮะฝั่งนู้นก็ประคองเกมจังหวะ3เรียบร้อยเกมนะฮะเป็นทางด้านชิดบางพลีนะครับเอาชนะทางด้านอาร์ท่าเรือไปได้นะฮะในท้ายเกมอย่างสุดมันนะฮะย้ำชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นฝั่งทางน้องชิดนะครับเอาชนะไปได้13-10แต้มนะครับขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube ตะก้อไฟเตอร์นะครับท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับในการบรรยายเกมนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็เปิดการแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผมจะนำคลิปมาลงทางช่อง YouTube ให้ดูนะครับช่องตะก้อไฟเตอร์นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการดูไลฟ์สดก็เป็นทางช่องเพจเลยนะครับเพจตะก้อไฟเตอร์นะครับก็ไปรับชมได้นะครับสดๆนะครับก็ขอตัดการบรรยายเกมนะฮะขอจบการบรรยายเกมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับบรรยายผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีนะครับ